วัสดีค่ะก็กลับมาช่องรักสุขภาพอีกแล้วนะคะวันนี้เอาเมนูคีโตจากหม้อทอดไร้น้ำมันมาถึง2เมนูด้วยกันนะคะซึ่งทั้ง2เมนูนะคะโปรตีนสูงมากนะคะช่วยทำให้น้ำหนักตัวนั้นลดอย่างรวดเร็วค่ะและให้เราอิ่มนานเราไปดูเมนูแรกกันเลยกระเทียม3กลีบตามด้วยรากผักชี2รากแล้วก็พริกไทย10เม็ดแล้วก็ดอกเกลือนิดหน่อยนะคะตำให้เข้ากันนะคะตำจนละเอียดเลยค่ะหลังจากนั้นเราจะใช้ไก่สับ300 กรัมค่ะตามด้วยนะคะที่เราตำไว้และก็น้ำมันหอยคีโตค่ะใส่ลงไปเลยจ้าแครอทค่ะต้นหอมซอยค่ะและไข่1ฟองนะคะนวดให้เข้ากันค่ะนวดสักครู่เราก็จะมีกลูเตนนะคะซึ่งสำหรับคนทานคีโตนะคะลิงก์ซื้ออยู่ด้านล่างนี้นะคะลงไปค่ะนวดแล้วก็พักไว้ค่ะสักประมาณ1ชั่วโมงหลังจากนั้นเราเอาไปทำในหม้อทอดกันค่ะเราจะปูนะคะด้วยกระดาษเราจะปูด้วยนะคะกระดาษนะคะลองทอดกันในลักษณะนี้นะคะหลังจากนั้นเราปั้นเป็นก้อนๆอย่างนี้นะคะใช้นะคะในส่วนของช้อนนะคะตะล่อมเป็นก้อนอย่างนี้ไว้นะคะหลังจากนั้นค่ะเอาเข้าหม้อทอดกันเลยจ้าไฟที่180องศานะคะเป็นเวลา10นาทีค่ะหลังจากนั้นเอามาพลิกกลับด้านค่ะแล้วนะคะทอดต่อค่ะไฟ180องศาอีก5นาทีค่ะเสร็จแล้วพร้อมจะเสิร์ฟกันเลยจ้าก่อนที่เราจะไปจัดการปลานิลกันต่อเราก็จะต้องมาวอร์มหม้อทอดกันก่อนนะคะ10นาทีโดยประมาณนะคะ200องศาค่ะแล้วเดี๋ยวเราไปหมักปลากับน้ำปลากันค่ะตอนแรกนะคะเราก็เช็ดปลานะคะใช้เนี่ยนะคะเรียกอะไรเนี่ยกระดาษสับนะคะอย่างนี้สับปลาแห้งนะคะเพราะบางครั้งเราทำมาเสร็จใหม่ๆเนี่ยมันจะมีน้ำเยอะนะคะคลุกน้ำปลาทั้ง2ด้านนะคะใส่มันอย่างนี้เลยนะเพราะเดี๋ยวเราจะทำพริกน้ำปลาอีกรอบหนึ่งนะคะนี่นะคะเสร็จแล้วนะคะเดี๋ยวเรารอหม้อทอดกันนะคะเดี๋ยวเราเอาไปอบกันค่ะหม้อทอดมาแล้วเนาะเราต้องเลือกขนาดพอดีนะคะเพราะบางทีหม้อทอดมันจะเล็กกว่าเนาะใส่ลงไปเลยค่ะระวังนิดนึงนะคะแล้วเดี๋ยวเราจะใช้สเปรย์น้ำมันนะคะฉีดไว้ค่ะฉีดสเปรย์น้ำมันเลยนะคะให้ทั่วเอาละค่ะเดี๋ยวเราไปทอดกันค่ะเราทอดกันเลยนะคะเราจะใช้อุณหภูมิที่200องศานะคะเป็นเวลา15นาทีก่อนแล้วออกมาดูนะคะว่ามันเหลืองไหมถ้ามันไม่เหลืองทอดต่อค่ะปลาก็ลักษณะอย่างนี้นะคะเดี๋ยวเราไปจัดจานเสิร์ฟกันนะคะค่ะหลังจากนั้นนะคะหลังจากที่เรารอปลานิลทอดอยู่นะคะโดยประมาณนะคะถ้าตัวใหญ่นะคะใช้เวลาข้างละประมาณ10นาทีเราก็จะมาหั่นหอมแดงกันเลยค่ะ และตามด้วยพริกขี้หนูนะคะซึ่งบางคนอาจจะใช้พริกจินดาก็ได้ค่ะทีนี้เรามาเริ่มทำน้ำจิ้มกันต่อเลยค่ะ
อนแรกนะคะ เราจะใช้น้ำปลาคีโตเนาะใส่ลงไปเลยค่ะหลังจากนั้นนะคะก็ใส่นะคะในส่วนของมะนาวลงไปชิมรสตามชอบเลยหอมแดงที่ซอยนะคะแค่ก็เสร็จไปแล้วนะคะสำหรับนะคะปลานิลทอดหม้อทอดไร้น้ำมันนะคะก็ลองไปทำกันดูค่ะเป็นไงมั่งคะ2เมนูทำไม่ยากเลยนะคะลองไปทำกันดูนะคะที่สำคัญประหยัดเงินเราด้วยนะคะสำหรับคลิปนี้นะคะทีมงานรักสุขภาพลาไปก่อนค่ะเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีค่ะ